TED Talk เสนอตอนเรื่องที่คุณเข้าใจผิดในวัยเด็กช่วงประมาณปี 40 ต้นๆนะฮะมันมีคำหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยมากคือตำรวจลงผับจับฉี่ม่วง ภาพในหัวที่เราคิดครั้งแรกตอนได้ยินคำว่าฉี่ม่วงเลยมันคือแบบฉี่ออกมาแล้วแบบเป็นสีม่วงน้ำมันชันเหรอวะหรืออะไรมันเป็นโฆษณาแหละเราก็จำได้ว่ามันมีผ้าอนามัยมันก็ขึ้นมาบอกว่าแบบเป็นน้ำสีฟ้าผ้าอนามัยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามีประจำเดือนแล้วเนี่ยเราก็จะมีน้ำสีฟ้าไหลออกมาคือเราคิดอย่างนั้นมาตลอดแต่ทีนี้พอตอนโตมาจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันคือเลือดมันจะมีโฆษณาปาปริก้าแล้วมันจะมีสโลแกนต่อท้ายว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าน่าจะทำให้เราลอยได้เราก็เลยลองทำดูเราเลือกสิ่งที่สูงที่สุดแล้วเราก็เขียวแล้วเราก็โดดลงมาปรากฏว่าแม่งเจ็บคือไม่ได้เจ็บใจนะเจ็บตีนตอนเด็กๆเป็นคนที่พอเห็นเล็บยาวปุ๊บมันต้องแบบขอกัดหน่อยแล้วแม่ก็บอกว่าทำไมกัดเล็บล่ะระวังเป็นกระสือนะทีนี้เราก็ได้มีโอกาสไปบ้านต่างจังหวัดเราก็เห็นแบบไฟเล็กๆในป่าเราก็คิดว่าไอ้เหี้ยเขามาเอากูแน่เลยวิ่งหนีแต่จริงๆมึงคือหลอดไฟบ้านข้างตอนเด็กๆเนี่ยเคยมีความเข้าใจว่าคนเราสองคนเนี่ยรักกันนะแล้วเขาก็จูบกันนอนข้างกันนอนกอดกันแล้วก็ปึ้งท้องเวลาที่มันมีฉากคลอดลูกเนี่ยเราจะเห็นผู้หญิงคุมโปงแล้วเขาจะบอกว่าให้เบ่งสิการที่ใช้คำว่าเบ่งหรือการคุมโปงที่เราไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยมันทำให้เราจินตนาการไปเองว่าผู้หญิงคลอดลูกทางก้นทำไมจะแม่เข้าใจผิดเรื่องนี้นึกออกป่าว่าเวลาที่ว่าเราดูหนังดูแบบละครเวลาที่ว่าตัวเอกนางเอกเขาได้กันอย่างเงี้ยภาพก็ตัดเข้าโคมไฟเลยพอมาอีกทีนางเอกท้องแล้วจ้าสวัสดีจ้ามนุษย์หรือสัตว์เซลล์เดียวทำไมมันท้องง่ายอย่างวะสังคมไทยค่อนข้างปิดกั้นกับเรื่องเพศไม่ได้พูดหรือไม่ได้แสดงออกสื่อกันตรงๆกูถูกหลอกให้เชื่อเหี้ยอะไรมาตั้งหลายปีสื่อมันควรจะ educate คนให้เคลียร์กว่านี้หรือเปล่าคือเราคิดอย่างนั้นมาตลอดว่าแบบประจำเดือนมันต้องเป็นสีฟ้าก็คือเรามารู้ตอนที่เราเป็นเองคิดว่าเป็นความผิดของตัวเองเพราะว่าพอเราโตมาเราก็เข้าใจโฆษณาไงคือสีฟ้าแม่งคือมันดูสะอาดจริงๆกูเข้าใจผิดเองนั่นแหละมันเป็นคำเดียวที่เราจำได้จากโฆษณาทั้งหมดทำไมแม่ต้องบอกเราแบบนี้กลายเป็นว่าเรากลัวความมืดมันก็กลายเป็นปมเล็กๆในใจของเราทำไมแม่ไม่บอกว่ามันทำให้เราเสียบุคลิกบอกดีๆก็ได้ไม่ต่างอย่างที่เข้าใจผิดมาเลยตลอดตอนเด็กๆก็คือว่าคิดว่าทหารเป็นฮีโร่ประมาณช่วงมัธยมต้นมาแล้วก็ไปเจอหนังสือ6 ตุลา 14 ตุลาแล้วมันก็เห็นว่ามันมีภาพที่ทหารทำร้ายประชาชนอะไรเงี้ยทหารเป็นรั้วของชาติก็ควรเป็นรั้วของชาติแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกว่าทหารจะเป็นรั้วของชาติหน้าที่ของเขามันไม่ใช่การมาบริหารประเทศเนาะจัดการเศรษฐกิจทำไม่ได้ตอนเด็กเรื่องที่คิดว่าเข้าใจผิดมาตลอดก็คือเรื่องที่บอกว่าประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยเราถูกสอนมาตลอดเว้ยว่าประเทศไทยมีการปกครองแบบประชาธิปไตยนะพอโตขึ้นมาเรื่อยแม่งแบบไหนคือประชาธิปไตยวะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเลือกตั้งเลย